Over there is the Outer Bank. It's kind of far away. Yeah. Do you want to loosen that bow line? Do you want to go back more, or you just want me to have the balance back here? เนื่องจากพายุเข้าลมแรงคลื่นใหญ่ทำให้เราออกไปนอกชายฝั่งไม่ได้ เราจึงต้องปรับเปลี่ยนการเดินทางมาใช้เส้นทางเดินเรือในฝั่งและเส้นทางนี้มีชื่อว่า Intercoastal Waterway ประตูกั้นน้ำหรือเรียกว่าล็อกคือประตูที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาความแตกต่างของระดับน้ำคือที่เรามาถึงบังเอิญว่าเขามีงานคริสต์มาสพาเลทเรือจัดกันคืนนี้พอดีน่ารักไปอีกอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 4 วันนี้เรางดเดินทาง1 วันเหตุเพราะพายุเข้าค่ะ วันนี้เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดค่ะ 3:30 เมื่อวานพายุเข้าลมแรงฝนตกเราเลยไม่สามารถออกเดินทางได้1 วันบวกกับเครื่องอัดถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องดีเซลขัดข้องคุณสามีเลยต้องจัดการซ่อมให้เสร็จก่อนออกเดินทางจุดหมายปลายทางของวันนี้คือที่ Belle Haven North Carolina เราคงอยู่ในเส้น ICW ค่ะเพราะลมในทะเลยังคาดการณ์ว่าจะแรงอยู่ประมาณ30 น็อตหรือว่า 55.56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง So, come on, Jack, we'll worry about it. This is the Albemarle Sound. ตอนนี้เราอยู่ที่ Albemarle Sound เป็นอ่าวขนาดใหญ่น้ำมีลักษณะเป็นน้ำกร่อยเพราะมีน้ำจากแม่น้ำมาผสมกับน้ำจาก Atlantic Ocean Over there is the Outer Bank. และมี Outer Bank กั้นระหว่างอ่าวนี้กับทะเล It's kind of far away. Yeah. Now what do you say the other side? The Carolinas mainland. Yeah, the other side of. ใครอยากรู้ว่าแถวนี้วิวทิวทัศน์เป็นยังไงแนะนำให้ดูซีรีส์ใน Netflix ชื่อเรื่อง Outer Bank ซีซั่น 2 ใกล้จะมาแล้วสนุกไปดูพูดถึง Outer Bank ขอเล่าหน่อยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาตั้งแต่สมัยที่คนอังกฤษอพยพมาตั้งรกรากที่ดินแดนแห่งใหม่นี้สมัยก่อนอเมริกายังไม่เป็นอเมริกานะคะเป็นแค่ดินแดนที่อังกฤษเข้ามาครอบครองเรียกว่า New World ตอนนั้นมีอยู่แค่ไม่กี่รัฐและที่ Outer Bank นี่ก็ถือเป็นที่แรกที่มีคนอังกฤษมาให้กำเนิดบุตรในดินแดนแห่งนี้และเด็กหญิงคนนั้นมีชื่อว่า Virginia Dare เกิดเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ปี ค.ศ. 1587 นี่จ้านกอินทรีสัตว์ประจำชาติของอเมริกามาต่อนอกจากนี้ที่ Outer Bank ก็มีชื่อเล่นที่ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นั่นก็คือ Graveyard of the Atlantic หรือสุสานของแอตแลนติกน่ากลัวเชียเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อก่อนเรือเป็นพันๆลำเลยชอบมาล่มแถวนี้เรียกง่ายๆว่าก็เป็นโซนปราบเซียนจำนวนคนที่เสียชีวิตและสูญหายไม่มีใครทราบตั้งแต่ปี 1526 ก็เริ่มมีการจดบันทึกมีเรือที่ล่มที่นี่มากกว่า 5,000 ลำสาเหตุหลักๆเลยคือกระแสน้ำที่คาดการไม่ได้ทำให้สันทรายใต้น้ำมันเปลี่ยนทิศทางและอีกสาเหตุหนึ่งคือพวกชาวบ้านแถวนั้นที่มีอาชีพเป็น wreckers หรือคนที่ชอบทำให้เรืออับปางแล้วก็ไปขโมยข้าวของเขา
ประเด็นคือทำกันจนร่ำรวย วิธีคือตอนกลางคืนคนพวกนี้จะเอาโคมไฟไปห้อยคอม้าไว้ แล้วให้ม้าไปเดินตามชายฝั่ง พอเวลาม้ามันเดินการเคลื่อนไหวของมันก็จะเป็นแบบขึ้นลงใช่ไหมคะทำให้คนอื่นเห็นเหมือนกับว่ามันเป็นเรือที่ลอยอยู่ในน้ำทีนี้เลยทำให้กัปตันที่ขับเรืออยู่เห็นว่าข้างหน้าทางมันก็เคลียร์นี่มีเรือไปได้ด้วยเพราะไฟจากคอม้าทำให้เห็นเหมือนกับว่าเป็นไฟของเรือกัปตันก็ขับไปเลยจ้ะตูมชนเข้าให้เรือแตกจบข่าว นอกจากนี้ในวันที่ 17 ธันวาคม ปี 1903 พี่น้องตระกูลไรท์ที่ได้รับยกย่องให้เป็น 2 คนแรกที่ได้ออกแบบและสร้างเครื่องบินที่มีเครื่องยนต์กับต้นแบบของเครื่องบินที่ใช้ได้จริง ได้ทดลองการบินและประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกที่ Outer Banks จ้า ตอนนี้เป็นเวลา 8:37 นาทีเรากำลังจะผ่านสะพาน Alligator River Bridge มุ่งตรงสู่ Alligator River ค่ะ Scott, do you want to loosen that bow line? You want to go back more, or you just want me to have the balance back here? Did you pay for the electric or no? No, I didn't. ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เบลเฮเวนแล้วนะคะ คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ Not 20 hours.